สวัสดีครับชาวแซกโซไซตี้ทุกคนครับก็ในช่วงภาวะน้ำท่วมอย่างนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับมีกำลังใจนะครับแล้วก็ต่อสู้ไปนะครับแซกโซโฟนดนตรีนะครับก็จะหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเราให้ยังมีความสุขอยู่ได้ในภาวะเช่นนี้นะครับขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นอย่างที่บอกนะครับเราก็อยู่ในร้านกันซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งพี่หนิงแล้วก็แมนพี่แมนนะครับอยู่ด้วยกันเราก็เลยอัดคลิปเพลงแจ๊สเพลงหนึ่งที่น้องๆขอขึ้นมาจากทางฟากสีลมนะครับเพลงที่ชื่อว่า Blue Bossa นะครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงแจ๊สสแตนดาร์ดเพลงหนึ่งที่มีท่วงทำนองที่คุ้นหูไม่ยากไม่ซับซ้อนมีฮาร์โมนีที่ไพเราะดีนะครับก็วิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะเล่นเพลง Blue Bossa ซึ่งมีท่วงทำนองสั้นๆเนี่ยนะครับ7คอรัสด้วยกันคือ7รอบนะครับในคอรัสที่1คอรัสที่2นะครับพี่โก้ก็จะเล่นเมโลดี้นะครับให้สังเกตดีๆนะครับสังเกต articulation นะครับสังเกตท่วงทำนองสังเกต feel สังเกตทางดีๆนะครับพี่โก้อาจจะมีบางจุดบางจังหวะที่เล่นสำเนียงเมโลดี้ที่ไม่เหมือนโน้ตเป๊ะๆนะครับแต่ว่าก็ยังทำให้มันมีสีสันที่น่าฟังนะครับส่วนในคอรัสที่3 4 5จะเล่น improvisation ในโน้ตง่ายๆนะครับในฟอร์แมตของคอร์ดของฮาร์โมนีซึ่งจะเน้นไปที่อาร์เพจิโอนะครับกับการ connecting ของโน้ตในแต่ละคอร์ดไปแต่ละคอร์ดนะครับคอรัส2คอรัสสุดท้ายนะครับคอรัสที่6ที่7ก็จะเล่นอะไรที่เยอะขึ้นนะครับก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้น้องๆลองหัดเล่นเพลงนี้ดูนะครับ Blue Bossa ครับอย่าลืม Blue Scale นะครับลองดูครับบาย